สวัสดีครับวันนี้เราอยู่รายการพาเธอกลับบ้านเย้ยังไม่ได้กลับไม่ใช่นี้ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับปรอบเย้เดี๋ยวมีแขกรับเชิญพิเศษอีกหนึ่งคนใครไม่ชื่อนัดชื่อเย้สวัสดีค่ะทัดหูอ่ะเดี๋ยวเราจะไปไหนกันวันนี้จะไป Sea Life Bangkok นะคะก็คือสยามโอเชียนเวิลด์เก่าที่สยามพารากอนวันนี้พาเด็กๆมาเที่ยวนะคะรวยมาก ต้องจะโฟกัสต้องทำแบบมือแบบ beauty blogger ป่ะวันนี้เราไปถ่ายรูปเล่นกันที่ Sea Life Bangkok Sea Life Bangkok ครับเคยไปไหมยังไม่เคยไปเลยเคยไปไหมอุ้ยไม่เคยเหมือนกัน อยากไปดูว่าโลกใต้น้ำที่ใต้พารากอนเนี่ยจะขุดลงไปได้ลึกขนาดไหนลึกกว่า MRT ไหมแล้วก็มันจะสร้างได้ใหญ่ขนาดไหนอุโมงค์อะไรอย่างเงี้ยก็อยากเห็นเหมือนกันที่เห็นอยู่ตรงหน้าเธอนั้นไปแล้ววันนี้เรามีธีมด้วยเราใส่ชุดเอาหมวกมาดิหมวกจะได้เข้าธีมทำไมต้องเป็นสีฟ้าก็เป็นทุกชนิดก็ทำเรฟเฟอเรนซ์มาใต้น้ำไงสีฟ้าขาวสีกรมสีน้ำเงินอันนี้คือภาพเรฟเฟอเรนซ์ที่อยากได้นะคะเดี๋ยวไปดูนะคะว่าจะถ่ายได้ไหมแบบนี้นะคะตัดไปที่หน้างานจริงค่ะวันนี้เรามาถึง Sea Life Bangkok แล้วก็มีสมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งคนสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในเลยนี่เดี๋ยวแต่ก็ไม่จะถ่ายรูป3ลบใต้ทะเลค่ะตื่นเต้นมากเลยครั้งแรกในชีวิต2 3มีใครอยากถ่ายไหมพอไปถ่ายไม่ถ่ายกับแบ็คดรอปหรอมางานแต่งไม่ถ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปค่ะตั้งแถวขายต่อดีกว่าพี่ต่อไปจ้าคือผู้ใหญ่เนี่ยสมาชิกรายปี 2,500 เด็ก 2,000 แต่ค่าเข้าชมวันนี้490 บาทต่อใบ490 ถึงจุดเริ่มภารกิจทำอะไรกัน Junior Ranger ไปพวกเรา Junior Ranger ปลาปักเป้าหน้าหมาด็อกเฟสเหรอด็อกเฟสจริงๆด้วยมึงภาษาอังกฤษเขาอะกันนะเหมือนกันเลย101มาเข้าคณะต้องไม่ติดอ่ะกำลังบันทึกภาพในกล้องวงจรปิดเอามันคือสัตว์เหรออะไรวะนี่มึงมันคือสัตว์เว้ยไม่สวยมากฮัลโหลนี่คืออะไรเอ่ยตัวอะไรคือปลาแมงป่องสาหร่ายปลาแมงป่องสาหร่ายมีปลามีพิษนะจ๊ะครีมมีพิษมีสีสันสวยงามเพื่อให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยแล้วรู้ได้ไงว่าอันนี้คือปลาเลยพืชมันก็คือพืชไงมันปลามันคือรู้ว่าหรือว่าปลาแมงป่องสาหร่ายคืนนี้ว่าปลอมตัวเป็นอันนี้จริงอาจจะใช่อันนี้คือปลาแมงป่องสาหร่ายและปลอมตัวเป็นสาหร่ายตัวนี้แต่นี่คือปลาโอ้ยใหญ่มากเหรอนี่พี่น้องลงไปนอนนะครับผมคือฉลามวาฬนี่คือหน้าตาของผมสวิตช์ค่อยๆเลยครับเฮ้ยนี่มันหันมาหาเธออยู่ดูมองหน้ามันมองหน้ามันไว้ขอโทษมิกก่อนเสียงปั่นไม่ได้อีดอกไปกลับมานะครับโอ้เด็กไอ้รู้เป็นตัวใช่ไหมอุ้ยมันโดนเอาหางตัวนั้นมัดคอมันสู้กันหรือมันเล่นกันมันทำการละเล่นเด็กไทยหรือเปล่าอุ้ยมันล่ากันมันเกี้ยวพาราสี4 ตัวมึงตรงนี้ล้อสำเภาหรือเปล่าใช่เนี่ยอ้วนหรือเป็นท้องอ้วนขึ้น BTS นี่เขาลุกให้นั่งเลยนะคิดว่าท้องมันว่ายังไงอ่ะมันมีขี้ข้างหลังตัดขี้มันเล่นออกกำลังกายเลยอันนี้คือมันท้องใช่ไหมไม่มันชื่อว่ามาน้ำท้องป่อง2มึงมันไม่ใช่อุโมงค์ปลาหรอกบ้านผีสิงไม่อยากเชื่อว่าที่นี่คือสยามพารากอนค่ะ
คือถ้าสมมติที่นี่แตกอะเหมือนแบบไอ้นั่นแหละหนังเรื่องไอ้นั่นแหละที่มันแตก Jurassic World จูราสสิกเวิลด์อะแล้วมันก็ออกไปข้างบนอะเรากำลังซื้อพาดาอยู่ตอนนี้ ที่ตายเว้ย ซื้อพอดา มันต้องมีแบบงูอะมาฉกเราแบบม้าน้ำกระโดดดึงอาจจะวิ่งในฟิตเนสเฟิร์สแล้วก็เจอแบบจิงโจ้มาวิ่งแข่งแต่นี้ไม่มีจิงโจ้นี่นะตื่นเต้นมากเลยนี่คือมันกว้างมากเลยค่ะท่านคุณไม่คิดว่าจะข้างล่างเนี่ยลงมาชั้นใต้ดินแล้วก็ใต้ดินของใต้ดินของใต้ดินของใต้ดินนี่ขุดลงมาเนี่ย จะเจอประตู MRT ละ ไม่ใช่นรกเนี่ยอีกนิดนึงคือแกนนรกแกนโลกเดี๋ยวเรามีกิจกรรมทำขวัญนาคบริเวณนี้บวชมันเหรอลูกมันจะเจอแม่นาคไหนแม่นาคแล้วก็พี่มากทำไมนาคแข่งอะไรได้เยอะจังวะนาคน่าจะป่วยนาคน่าจะเข้าโบสถ์ไปแล้ว เรามาไม่ทันนู่น ไหน แบตหมด อ้วน มันขับมาด้วยจริง อันนี้มันรู้งานเหรอ ดูเพื่อนโดนปิ้งย่างดูชายยันอยู่บนนู้นนอนตายอยู่ตัว อุ้ยเขาบอกว่าเป็นวันมาเตอร์เดย์เป็นแม่นาคเอ้ายืนมือได้แม่นาคอะ มาเตอร์เดย์ คือแม่ของนาคชื่ออะไรจ๊ะ แซ่มาหาเพื่อนแล้ว อู้มาอู้กับตัวก็คือทำความผิดก็เลยจะกับตัวกับใจได้ไอตัวนั้นคือยังไม่เริ่มงานกะเป็นกะดึกตอนนี้ยังไม่ใช่กะของตัวเอง แล้วพี่น็อตกาอะไรครับ มันจะดูดเลือดหนูไหมคะ อันนี้เป็นปิ้งน้ำเค็มด้วยอะไรคะ ปิ้งน้ำเค็มไม่ดูดเหรอคะ ที่นี่ปิ้งได้ จับได้8 วินะคะหรือจับได้นานกว่านั้น แล้วแต่ความกล้า แล้วแต่ความกล้า เบาๆนะคะเบาๆนะ ถ้าหยิบขึ้นมาได้ไหมคะ เลยค่ะ ปลาตายหรือเราตายคะ ปลาค่ะนี่คืออะไรฉลาม พี่ปอยออกมาเดี๋ยวนี้ อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรนะ อันนี้เป็นไข่จริงๆของปลาฉลามนะคะ ไข่เหรอ ไข่ฉลามจริงๆเลยค่ะแต่ลูกฉลาม อ๋อมันมีกี่ตัวคะในนั้น ไข่หนึ่งมีตัวหนึ่งค่ะ อันนี้ไข่ฉลามกบจะอยู่บ่อแรกตรงนั้น อ๋อเราเดินย้อนกลับไปดูไข่ฉลาม แล้วแต่สายพันธุ์ฉลามออกลูกได้3วิธีค่ะ ออกเป็นไข่อ อ๋ อ อก ไข่ แล้วเรามาไว้ในนี้ทำไมคะ เอามาให้ลูกค้าดูลูกค้าหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบ จะไม่ดิฉันนี่แหละค่ะ โอเคค่ะ หลังจากเปลี่ยนชื่อเป็นซีไลฟ์มีลูกค้ามาเยอะขึ้นไหมคะตั้งแต่เยอะขึ้นอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ซีไลฟ์เหมือนกันเหรอคะใช่ อันนี้ที่เขากินกันปีน้ำแดงอะค่ะ อ๋อนี่เหรอ วันนี้เขากินได้เหรอ เอาใส่กระเป๋าเลยไปเยาวราชวันนี้ต่อ พี่จับให้ดูก่อน ขออนุญาตจับนะอุ้ย โอ้ไม่ ทำไมเขาไม่มีคนคุยจับเสร็จแล้วจับแล้วอุ้ยมันเหมือนในเรียกผ้าขนหนูอะ ใช่ค่ะ มันคืออันนี้มันคืออันเดียวกันหลอกเราแล้วป่ะเนี่ยมันมีชีวิตเหรอคะ มีชีวิตค่ะต้องให้มันดูดอยู่ อ่ะได้ แล้วตัวอื่นก็คือห้ามจับได้แค่2ตัวนี้ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ แบบเราพยายามบอกลูกค้าว่าจับเบาๆเพราะว่าแบบบางตัวก็จะมีแผล อ๋อ ใช่ เพราะว่าพวกนี้ที่จริงเกิดมาแล้วแบบไม่เหมาะที่จะจับเนาะ แต่ที่เราอยากให้สัมผัสดูว่าเป็นยังไง เขาอยากจับเชิญ นี่เป็น touch them here touch this baby Touch here touch here ชื่อภาษาอังกฤษซีฟ้าเขาไม่คุยด้วย มีเด็กเข้ามาร้องเบบี้ชักเยอะไหมครับ มีหลายเวอร์ชันด้วย อยาก เวอร์ชันเกาหลี มาเราร้องเบบี้ชักเวอร์ชันไทยดีกว่าเบบี้ชักขอบคุณค่ะ เฮ้ย อันนี้ไง เรฟเฟอเรนซ์ ตามเรฟเฟอเรนซ์กันเด็กคนนั้นเลย เหรอหิว Turtle wetting you อุ้ย ยินน้ำโค้ก ทางทุกคนละ คนละ ได้เหรอ 1 2 3เรามาอินอะไรกับซีจีแค่นี้วะมึงแล้วนั่งเป็นวันไม่ลุกเลยนะรู้สึกหนาวจริงปะหนาวมากเลยวันนี้เขากำลังรู้สึกหนาวมากอ๋อชูแขนแล้วมันจะสต็อปพายุที่ผ่านมาว้าว
วันนี้มาหันมามองหน้ากูตอนที่กูพูดโอ้ my god ลิโจอ๋อ เป็นเพื่อนเราดิเนี่ย Put your hand Wow snowfall มึงเขาไม่อินกันเลยวะกูอินอยู่คนเดียวอ่ะแม่ดึงน้องออกไปเลยอย่าไปใกล้มันนะดูปริมาณเม็ดคนแล้ว โอ้โห หน้าเหมือนพวกวายร้ายอ่ะ Modeling mobile contracting and releasing the dome เป็นกวินโดนบุกมาแล้วรีบลูปแบบไม่มีวันจบอ่ะ เป็นลูปแบบว่า Infinity Loop พี่ดอก ไม่หลุดออกจากไว้ลูปสักทีนึงฉันได้ฉันเก่าฉันคันมากไม่ไหว หรือว่ามันเป็นท่าของตัวนั้นวะแต่ตัวเราทำท่าไม่เหมือนกันเลยอย่างเงี้ย พาไปจับตัวโอ้ยหยุดแล้วมึง เหนื่อย ไปไหนครับ เดินย้อนสอนกลับไปข้างหลังกันแต่เราไม่อยากเดินว่าเดินย้อนสอน จะกลับไปขึ้นเรือ ใช่ค่ะเพราะเมื่อกี้คนขึ้นเรือเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเขาหาว่าย้อนสอนก็เลยต้องเดินกลับ เดินถอยหลังจากสมมติเขาบอกอย่าย้อนสอนค่ะเอามาค่ะเดินทางนี้ค่ะ1 2 3 1 2 1 2 บินมอไซค์มากเลยตอนนี้ มูสุก็เหมือนบินมอไซค์มากเลยในภาพคุณเนี่ยสวัสดีครับตอนนี้เรากำลังจะลงไปเรือคลองกระจกนะคะคือตรงคลองกระจกนะคะจะสามารถมองเห็นด้านล่างเห็นปลาฉลามมากเลยอันนี้เป็นวินมอไซค์ที่มาส่งเรา ชื่อพี่สูงนามสกุลชาติอยู่คิวแถวลาดประเขามอเตอร์เขาใหญ่อยู่นะเราได้มีการเบรกที่นี่มาก่อนมาทำงานที่นี่ไหมคะ แขนโตค่ะ เหนื่อยไหมคะจริงเหรอคะยื่นใบลาไม่รู้ไม่รู้ค่ะพักร้อย3 วันไป ระวังกางเกงขาดนะแบบที่คลิปอะ โอ้โห โอเคมิวสิก สุภาวดีหันษาน่ารัก Okay, สวัสดีค่ะ Okay, we welcome you all to Gosport. For your own safety, don't put your hand into the water. Put your hands up, everybody. As this one is the biggest tank, we have 4 types of shark later, 4 types of rays. What is this type? The big one, sand tiger. โน้ตไทยเลยนะโน้ตไทยเราพูดภาษาอังกฤษนะ เอาเองพูดภาษาไหนคะ พูดไทยได้ไหมน้อง งั้นเราลงไปเดินแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะงั้นเดินไปเรื่อยๆ มันจะลงไปข้างล่าง Alright อุ้ยมีเรื่องอยู่ตรงนี้ ใช่ มันมาลูกอับปาง ซึ่งเป็นของตกแต่งใช่ อู้ปลากระเบนอย่างนั้น นั้นเห็นเรือเห็นสาหร่ายนะคะ ไม่ใช่ของจริงนะคะ แต่ปลาที่เห็นอยู่ของจริง เอายืดปลาเถอะ ก็แอบมีบ้างมันจะชอบมีเศษลอยๆขึ้นมา เสร็จปลาละ ไม่ได้เศษสาหร่าย4 เมตรนะคะ ก็มีร่วมกิจกรรมด้วยดังนั้นไม่ไว้จับได้ Ocean Walker ลงไปเดินในน้ำเลยนะลงได้อันนี้ 2,500 ใช่โอเคใช่ นะก็ลงไปเดินในนี้ก็แท็กเดียวกับฉลามเล็กเดียวกับพี่นักดำน้ำแสงกำยำของเราก็ไปด้วย แต่ตอนนี้เลิกงานแล้ว ทำไมเขาไม่ เขาจะเปลี่ยนเสื้อผ้าตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ก็จะมีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าด้านในก็ใช่สามารถแอบมองก็มีหลายๆคนที่เคยมาลิซ่าแบล็คพิงค์ Hit you with that do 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 do. Oh yeah, oh yeah. คนนี้บอกว่าอะไรมันใหญ่กว่านะฮะบนนี้มองไปมันเล็กกว่า ถ้าเรามองจากอุโมงค์ขนาดมันจะเล็กลงประมาณ 30% เลยค่ะ เพราะว่าตัวอุโมงค์ข้างล่างมันโค้งแล้วมันก็หนาด้วย แต่เมื่อกี้คือตัวมันใหญ่มากเลย ใช่ ตัวมันเองมันแข็งแรง นี่เห็นจากตรงนี้ใช่ไหม จะปากกระเบนตัวสีอะไร ของกันเอง เคยก็ถ้าเกิดว่าพี่นักดำน้ำเขาจะดำไปเก็บมาให้ค่ะไม่แต่ณตรงนี้ตอนนี้นี่ไม่มีคนเก็บแล้วนะเพราะว่าพี่นักดำน้ำกลับบ้านไปแล้ว โอ้ตรงนี้เป็นอะไรแค่ปูเยอะจังเลยอ่ะ ปากงาม เป็นพวกเพาะพันธุ์ค่ะก็จะมีแบบ ไปดูได้ไหมคะ มีโมจันเล็กอันนี้น่าจะเป็นอีกโซนหนึ่งนะ อุ้ยนั่งเข้าไปดูจะเลยค่ะโซนนี้ มีนิโมจันเล็กมีเจ้ามานาจันเล็กใช่ไหมนี่ฉลามตรงนี้แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงเก็บไว้ก่อน อ๋อนี่ไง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 โอ้โหตัวมันอ้วนมาก เห็นไหม มันทานอะไรบ้างคะวันๆเนี่ย คนเด็ก อัน ที่ นี้ ร่ว มั ม นจะ ไป เป็นทูน่าแช่แข็ง อ๋อ นะคะ ซีเล็กทูน่า 7 กิโลกรัมใช่มีน้องๆขา คนสมัครแบบไหนดี สไลด์มีเยอะนะใช่ลูกค้าเยอะมากเลยเขาจะชอบมาเดินช่วงเช้ามากๆกับเย็นๆมากๆเพราะจะไม่ค่อยมีคน ออกกำลังกายนะครับเป็น เด็กๆชอบมาเล่นใช่ที่เขาว่าเซ็กซ์นั่นก็จะแบบมีความสุข สวัสดีค่ะ ตอนนี้ลดอยู่เหลือ1,500ผู้ใหญ่1,500 ซึ่งอันนี้ยังแพงกว่าอีกกับซื้อรายปีอ่ะเอาจริง รายปีนี้เข้าไม่จำกัดจำนวนครั้งใน1 ปีนี่ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย อันนี้คืออะไรนะคะ เสือทรายนะคะตัวใหญ่ๆฉลามเสือทรายแล้วมีฟันในป่ากนะคะถึง300ซี่เลยใช่ก็ มีฟันร่วงไหมคะ มันจะร่วง มีหมอฟัน ใน1 อาทิตย์เนี่ยมันจะมี1 ซี่ที่ร่วงออกไป แล้วมัน เขาก็จะงอกใหม่ขึ้นมาภายใน1 วันเลยอันนี้ก็เป็นความพิเศษของน้ำถ้าฉลามเสือทรายเนี่ยเขาจะไม่หยุดเคลื่อนไหวเลยนะคะแต่จะเห็นเขาว่ายน้ำอย่างเงี้ยตลอดเวลา ถ้าช่วงเวลาเขานอนหลับเนี่ยจะว่ายน้ำแบบช้าๆ เขาก็ยังว่ายอยู่เหรอคะ ใช่ แต่อย่างเมื่อกี้ตรงทางที่เริ่มต้นนะคะ เราเห็นเสือดาวนอนอยู่บนอุโมงค์นะสำหรับเสือดาวเนี่ยเขามีอวัยวะพิเศษค่ะทำให้เขาสามารถนอนอยู่เฉยๆได้ คืออะไรคะ มันเรียกว่าสไปรัโคมันไว้แบบปั๊มน้ำเข้าไปผ่านเหงือกทำให้เขาให้หายใจ แต่ว่าเสือทรายเนี่ยเขาไม่มีเขาต้องให้น้ำผ่านเหงือกตลอดเวลาเขาเรียกว่ายน้ำไปเรื่อยๆตลอดเวลาก็จะหลุด แล้ อ ว อก แส ไป บเสือสายทานอะไรคะ เราให้เป็นทูน่าแช่แข็งนะถ้าเห็นกล่องสีฟ้านั้นเลยอันนั้นนะคะ ไว้สำหรับให้อาหารน้องๆฉลาม แล้วก็แย่งกันเหรอคะก็แย่ง เขาจะว่ายมาพี่นักดำน้ำก็จะให้เขาทาน แล้วก็จะกำปืน ไม่ได้ใช้มือนะเพราะว่าเดี๋ยวมือพี่นักดำน้ำก็จะติดไปด้วย แล้วก็กำหนดยังไงเพราะว่าตัวนี้ก็ไม่ถึงกิโลตัวนี้ก็ไม่ถึงกิโล 10 กิโลนี่คือโดยรวมนะคะเนี่ยสำหรับพี่นักดำน้ำเนี่ยเขาจะจับได้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน อย่างเราอาจจะแยกไม่ออกนะแต่พี่นักดำน้ำเขาจะรู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนตัวไหนทานแล้วตัวไหนยังไม่ทานเนี่ยเขาก็จะจดไว้ทำข้อมูลไว้ด้วยค่ะ พอดีเข้าไปนิดเดียวเองแล้วก็แบบมีอาการแบบปวดท้องเลยจะออก มีห้องน้ำครับมีห้องน้ำเราเป็นวิทย์ครับเนี่ยพี่ตรงไปปุ๊บเลยไปปุ๊บเลยเป็นวิทย์เจอห้องน้ำเลยครับ ไม่เลยอยากกลับแล้ว มีห้องน้ำแล้วกลับไปไหมเพราะถ้าออกแล้วกลับเข้าสมัยไม่ได้แล้วนะ ไม่เป็นไรออกเลยก็ เอาไปตั้งมัน เขาดูซิสำเร็จออกมาได้แล้ว โอเคจบไปแล้วสำหรับที่เราลงไปใต้น้ำกัน ซีไลฟ์ ซีไลฟ์แบงคอกตอนนี้สมาชิกหายไปแล้ว1 คนทยอยกลับบ้านแล้วตอนนี้เริ่มดึกแล้วจะ2 ทุ่มแล้วครับแล้วเดี๋ยวขอตัวลาไปเลยบ๊ายบายไปกินข้าวก่อนบายที่เห็นอยู่ตรงหน้าของเธอนั้นแม่น้ำที่กำลังไหล